สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกประเด็นน่าสนใจกันนะคะในยุคนี้ที่ข้อมูลมันเยอะแยะไปหมดเลยแล้วก็เปลี่ยนเร็วมากด้วยแค่ความฉลาดอย่างเดียวอาจจะไม่พอแล้วนะคะครับผมสิ่งที่ดูเหมือนจะจำเป็นกว่าก็คือการเปิดใจให้กว้างกล้าที่จะตั้งคำถามกับสิ่งที่เราเชื่อหรือที่เรียกว่าการคิดทบทวนนะคะแล้วก็ยอมทิ้งความรู้เดิมๆไปได้บ้าง ใช่เลยครับเพราะว่าสัญชาตญาณแรกของเราเนี่ยมันมักจะพาเราไปติดกับดักที่เขาเรียกว่า first instinct fallacy first instinct fallacy ครับคือเรามักจะเชื่อไปก่อนเลยว่าความคิดแวบแรกเนี่ยถูกที่สุดแล้วอ๋อค่ะทั้งที่มีงานวิจัยนะครับอย่างเรื่องนักศึกษาเปลี่ยนคำตอบตอนสอบเนี่ยพบว่าเกิน 50%เลยนะที่เปลี่ยนจากผิดเป็นถูก โหจริงเหรอคะเนี่ยครับหรือเรื่องกบต้มที่ชอบเล่าๆกันนะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าอุณหภูมิมันสูงถึงจุดหนึ่งกบมันกระโดดหนีนะครับไม่ได้ยอมโดนต้มเฉยๆอย่างที่เราเข้าใจกันอ๋อแสดงว่าการที่เรายึดติดกับความคิดแรกหรือความเชื่อเดิมๆมากไปเนี่ยอาจจะทำให้เราพลาดหรือว่าเข้าใจอะไรผิดไปได้ง่ายๆเลยถูกต้องครับงั้นวันนี้เรามาลงลึกถึงแก่นสำคัญจากบทสรุปของหนังสือ Think Again กันดีกว่าค่ะจะได้ฝึกทักษะการคิดทบทวนนี้กันเริ่มกันที่กรอบคิด4แบบที่หนังสือพูดถึงเลยเป็นยังไงคะได้เลยครับคือเวลาเราเจอข้อมูลใหม่ๆหรือต้องโต้แย้งกับใครเนี่ยเรามักจะเผลอเข้าไปอยู่ในบทบาทตามกรอบคิด4แบบนี้ครับคือ 1. นักเทศน์นักเทศครับคนที่มุ่งมั่นจะเป่าประกาศความเชื่อตัวเอง 2. คืออัยการที่คอยจ้องจับผิดความคิดคนอื่น อือฮึ 3. นักการเมืองอันนี้เน้นหาพวกหาเสียงสนับสนุนให้คนคล้อยตามค่ะ และ 4. คือนักวิทยาศาสตร์ครับซึ่งหนังสือเน้นว่าแบบที่ 4 คือนักวิทยาศาสตร์นี่แหละสำคัญที่สุดเลยสำหรับการคิดทบทวน มันต่างจาก 3 แบบแรกยังไงคะ อะไรที่ทำให้มันมีพลังขนาดนั้น การคิดแบบนักวิทยาศาสตร์เนี่ยถือเป็นหัวใจเลยครับค่ะมันท้าทายเหมือนกันนะคือไม่ใช่แค่เปิดรับข้อมูลใหม่เฉยๆนะครับอือฮึแต่เป็นการต้องตั้งใจเลยหาหลักฐานมาหักล้างความเชื่อเดิมของตัวเองให้ได้คือไม่ได้ยึดติดว่าฉันต้องถูกเสมอไป อ๋อแต่ให้ความสำคัญกับการเข้าใกล้ความจริงมากที่สุด ซึ่งมันต่างจากอีก3แบบที่มักจะเน้นปกป้องความคิดเดิม หรือหาพวกพ้องซะมากกว่า ฟังดูขัดกับสัญชาตญาณนิดๆนะคะ ที่เรามักจะอยากหาแต่สิ่งที่มายืนยันว่าเราคิดถูก แล้วการจะคิดแบบนักวิทยาศาสตร์ได้เนี่ยมันต้องมีความมั่นใจแบบไหนคะเพราะเห็นหนังสือพูดถึง2 ขั้วที่น่าสนใจ คือพวกที่มั่นใจมากเกินไป เหมือนคนดูข้างสนามที่คิดว่าตัวเองเก่งกว่าโค้ชครับผม Armchair Quarterback ใช่ค่ะ กับอีกพวกคือพวกที่ไม่มั่นใจในตัวเองเลย imposter syndrome อะไรแบบนั้น ถูกต้องครับ มันเชื่อมโยงกับสิ่งที่เรียกว่า Dunning-Kruger Effect ได้เลยครับ อ๋อ Dunning-Kruger เคยไหมครับพอเราเริ่มเรียนรู้อะไรใหม่ๆแป๊บเดียว รู้สึกว่า เอ๊ะ ง่ายจัง ฉันเก่งแล้ว ก็มีบ้างค่ะ นั่นอาจจะเป็นช่วงที่เราอยู่บนที่เขาเรียกว่ายอดเขาแห่งความโง่เขลานะครับ คือมั่นใจมาก ทั้งที่ยังรู้ผิวเผิน ค่ะ พอเจออะไรที่มันลึกขึ้น ยากขึ้น คราวนี้แหละถึงจะเริ่มรู้ตัวว่า โอ้โห ยังมีอะไรที่เราไม่รู้อีกเยอะเลยนี่นา ความมั่นใจมันอาจจะลดวูบลงไปเลย แล้วจุดสมดุลที่ควรจะเป็นล่ะคะ คือตรงไหน จุดที่หนังสือเรียกว่าความถ่อมตนอย่างมั่นใจครับ หรือ confident humility confidence humility ใช่ครับ คือการที่เราตระหนักนะ แล้วก็ยอมรับว่าเราไม่ได้รู้ทุกอย่าง อันนี้คือความถ่อมตน humility ค่ะ แต่เราก็ยังเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเองว่าเราเรียนรู้ได้พัฒนาได้ อันนี้คือความมั่นใจ confidence อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือรู้ว่าไม่รู้ แต่ก็เชื่อว่าจะเรียนรู้ได้ ครับผม ซึ่งทัศนคติแบบนี้แหละครับ ที่เป็นเหมือนเชื้อเพลิง ให้เรากล้าตั้งสมมติฐาน กล้าทดลอง แล้วก็เปิดรับการคิดทบทวนอยู่ตลอดเวลา ไม่กลัวที่จะผิดพลาด น่าสนใจมากค่ะ การยอมรับความไม่รู้แต่เชื่อว่าจะเรียนรู้ได้ ซึ่งทัศนคติแบบนี้ก็น่าจะช่วยให้เรามองเรื่องความขัดแย้งในมุมใหม่ได้ด้วยใช่ไหมคะ หนังสือบอกว่าความขัดแย้งเรื่องงานหรือ task conflict เนี่ย จริง ๆ มันส่งผลดีเหรอคะ ใช่เลยครับ การถกเถียงกันเรื่องเนื้องานอย่างสร้างสรรค์เนี่ยมันช่วยกระตุ้นสมองนะครับทำให้เกิดมุมมองใหม่ๆ ท้าทายสมมุติฐานเดิมๆ แล้วก็นำไปสู่นวัตกรรมได้ อือฮึแต่ต้องระวังคืออย่าให้มันลามไปเป็นความขัดแย้งเรื่องความสัมพันธ์ส่วนตัว หรือ relationship conflict ค่ะ ทีมที่เก่งจริงๆอ่ะ
คือทีมที่เถียงเรื่องงานกันได้เต็มที่เลยนะ แต่พอจบแล้วก็ยังทำงานด้วยกันได้ดีเหมือนเดิม ไม่ได้มีปัญหาติดค้างส่วนตัว แล้วอะไรคือปัจจัยสำคัญคะที่จะทำให้ทีมสามารถขัดแย้งเรื่องงานกันได้อย่างมีคุณภาพ โดยที่ไม่ทำลายความสัมพันธ์ กุญแจสำคัญเลยนะครับ คือการสร้างความปลอดภัยทางจิตใจ หรือ psychological safety ในองค์กรหรือในทีม ความปลอดภัยทางจิตใจ ครับ คือบรรยากาศที่ทุกคนรู้สึกว่าเขาสามารถพูดความเห็นที่แตกต่างได้ ตั้งคำถามได้ หรือยอมรับว่าตัวเองไม่รู้ก็ได้ โดยที่ไม่ต้องกลัวว่าจะถูกมองว่าไม่เก่ง หรือถูกลงโทษ ถูกตำหนิ อ๋อค่ะ ลองนึกถึงโศกนาฏกรรมยานอวกาศ Challenger หรือโคลอมเบียของ NASA ก็ได้ครับ มีข้อมูลชี้ว่าจริงๆ แล้วมีวิศวกรบางคนเห็นสัญญาณอันตรายนะ แต่เขาไม่กล้าถักทวงเต็มที่ เพราะอะไรคะ เพราะวัฒนธรรมองค์กรตอนนั้นมันไม่เอื้อมหน่วยครับ กลัวว่าจะดูไม่ดี กลัวว่าจะกระทบความก้าวหน้า มันเลยกลายเป็นบทเรียนราคาแพงมากเลย เรื่องความปลอดภัยทางจิตใจเนี่ย โห ฟังแล้วขนลุกเลยค่ะ การที่คนไม่กล้าพูดความจริงเพราะความกลัวเนี่ย มันส่งผลร้ายแรงได้ขนาดนั้นเลยจริง ครับผม ๆ แสดงว่าการที่ผู้นำกล้าที่จะแสดงความเปราะบาง หรือว่ายอมรับความผิดพลาดของตัวเองก่อนเนี่ย ก็น่าจะช่วยสร้างบรรยากาศแบบนี้ได้เหมือนกันใช่ไหมคะ ถูกต้องเลยครับ มันเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนมาก ว่าที่นี้เนี่ยความผิดพลาดถือเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้นะ ไม่ใช่เรื่องน่าอาย หรือเรื่องคอขาดบาดตาย ค่ะ สรุปแล้วทักษะการคิดทบทวนเนี่ยก็คือการฝึกฝนใจให้เปิดกว้าง เหมือนนักวิทยาศาสตร์เลยครับ คือสงสัยในสิ่งที่ตัวเองเชื่อ ยอมรับความไม่สมบูรณ์ของความรู้ แล้วก็กระตือรือร้นที่จะหาข้อมูลใหม่ๆ มาทดสอบ มาปรับปรุงความคิดอยู่เสมอ เป็นทักษะที่จำเป็นมากๆเลยค่ะในโลกยุคนี้จริงๆนะคะ และก่อนจะจบกันไปนะครับ ผมอยากจะฝากคำถามทิ้งท้าย ให้ลองไปคบคิดกันต่อดูครับว่าไอ้แนวปฏิบัติที่ดีที่สุด หรือ best practice ที่เราหรือองค์กรของเรา ยึดถือเป็นคัมภีร์กันอยู่ทุกวันนี้เนี่ย ค่ะ best practice มันยังคงดีที่สุดจริง ๆ หรือเปล่า หรือว่ามันถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องเอามันมาตั้งคำถาม มาคิดทบทวน เพื่อจะค้นหาวิธีการที่อาจจะดีกว่าเดิมสำหรับอนาคตของเราก็ได้ครับ